ของพี่ข้าวสวยนะคะก็จะลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเรียบร้อยแล้วนะคะโหค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นในแมปสร้างเรือนะคะสร้างเรือผจญภัยในดินแดนนะคะคือว่านี่ก็จะเป็นเรือของพี่นะคะที่พี่สร้างไว้นะก็ไม่ได้สวยอะไรมากนะเราจะใช้เรืออันนี้นะคะผจญภัยนะคะไปหลบสิ่งกีดขวางงั้นเราเริ่มกันเลยนะไม่เสียเวลาเนาะให้คลิปมันนานเราเริ่มกันเลยไป yes ไปเลยโอเคแล้วเรือของพี่ข้าวสวยนะคะก็จะลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเรียบร้อยแล้วนะคะโหจะบอกว่าตรงนี้ไม่ค่อยสวยนะแต่ทางนี้สวยมากเป็นกระจกนะกระจกไม้แต่ว่าข้างๆขึ้นสนิมมากอยากรู้นะมันผจญภัยแบบไหนเมื่อกี้ตอนที่พี่นะมันนะโหทำไมมันข้างหน้ามีข้างหลังข้างหลังมีข้างหน้าหรือเปล่าโหจะบอกค่ะว่าน่าสนุกมากเลยนะคะในการหุยใครกำลังสร้างเรือโหเอามายืนเอามาเรายืนนั่งเราจะนั่งเจอเพื่อนสร้างเรือเมื่อกี้ใครเห็นกันทันเนาะโอเคมีเสียงเสื้อขออภัยนะคะเพราะว่าพี่นอนอยู่ในห้องนะคะตอนนี้โอ้น่ากลัวจัดจะบอกเขาไอ้ด่านที่มันจะเป็นไอเอเลี่ยนตัวนี้ค่ะน่ากลัวมากนี่มันเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอันนี้มันหายไปแล้วมันหายไปนิดนึงน้ำตกสวยมากไม่สวยหรอกถ้าเราโดนน้ำเราจะตายนะคะเพราะฉะนั้นอย่าโดนน้ำเขาคุยอะไรกันนะสร้างตัวมาคุยก่อนโอ้อันนี้ง่ายนะคะอันนี้ง่ายแต่ว่าด่านต่อไปก็ง่ายนะคะแต่ว่าด่านต่อไปจากไอ้ดอกไม้อันเนี้ยจะเป็นด่านเป็นด่านกับดักหนูแล้วก็จะเป็นด่านของเอเลี่ยนนะก็เป็นด่านของต้นมะพร้าวนะแล้วก็เป็นด่านอะไรก็ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงๆนะคะโอเคเราก็จะไปเลยโอ้มันแบบเริ่มหายไปเยอะมากหน้าต่างยังไม่หายนะที่น่าจะตกแต่งไว้ก่อนมานะเนี่ยโอเคแล้วเราก็ผ่านไปได้อย่างบริสุทธิ์ใจก็จะบอกเขาด่านนี้โล่งมากทำไมมันโล่งแบบนี้ทำไมมันโล่งเพลงไหนนี่เป็นเพลงใครที่พี่แต่งขึ้นมาไหมคะไม่ต้องร้องตามนะคะเขาคุยอะไรกันนะจะบอกเขาด่านนี้มันโล่งมากเลยมันโล่งมากเลยโหไม่โล่งอะค่ะตอนนี้มันมาจากไหนไม่รู้อะค่ะโอ้ยตรงข้างหน้าเราอย่างโล่งพี่นะคะเสียวมากเลยโอเคเราต้องรับมือกับมันให้ไหวนะด่านเนี้ยมันรีโหลดแมปเลยนะถ้าแมปมานี่คือเราสวยมากเลยนะคะแต่รู้สึกกลัวยังไงไม่รู้อะค่ะแต่ว่าพี่ข้าวสวยค่ะก็ต้องเอาชนะมันให้ได้นะถ้าเรากลัวเราก็ต้องเอาชนะให้ได้อย่าเพิ่งมาตอนนี้นะพี่อยากผ่านไปก่อนนะมันยากเกินไปมันเริ่มมาค่ะแต่ไม่ใช่ด่านนี้นี่เป็นด่านกีตาร์ไม่ใช่ด่านนี้นะพี่คะดูผิดนะโอ้ยมันมาแล้วค่ะแสดงว่าเขาตัดด่านเมื่อกี้นะคะออกไปถ้าพี่เงียบนะคะขออภัยอย่างยิ่งเลยนะคะเพราะว่าไม่รู้อะไรมีอะไรจะพูดโอเคตอนนี้นะคะพี่ก็ถ่ายประมาณ18 นาฬิกากว่านะโอเคเรากำลังจะผ่านไปได้นะแสดงว่าเขาตัดด่านนั้นลงไปแล้วเนาะเพราะว่ามันยากเกินใช่ไหมเขาแค่อ่อนให้โอเคด่านต้นมะพร้าวโหด่านนี้ยากอะค่ะเรือพังแน่อย่าเอากระจกฉันไปนะกระจกฉันไปแล้วโอ้โหไปเยอะมากก็อย่าเพิ่งมาโดนตัวพี่นะขอร้องโอ้จะบอกว่าเราคว่ำเลยถึงกับคว่ำเลยนะก็จะบอกเขาตอนนี้ไปเยอะมากเสียวมากเลยแต่ว่าด่านต่อไปนะน่าจะง่ายไม่งั้นก็ยากตอนนี้เราใกล้ถึงแล้วอยากถึงได้ตังค์เยอะๆ
เลยตังค์พี่มีแค่1 บาทเองนะโอ้ยอะไรอะตกใจหมดโอ้โหผมไปแล้วค่ะ ผมไปแล้ว ไม่เหลือแน่ไม่เหลือตายค่ะ แสดงนะคะว่าเรือเมื่อกี้นะคะ ไม่สำเร็จนะเราจะเสกเรือออกมาในพริบตานะคะ เดี๋ยวเขาให้ตังค์เหรอโอ้เขาให้อะไรมาไม่รู้อะอะไรอะไม่ให้กล่องสมบัตินี้เรามา เดี๋ยวพี่นะคะจะเสกเรือออกมาในพริบตานะ3 2 1มาปิ้งเห็นไหมคะออกมาแล้วเรือของเราเป็นไงคะสวยไหมคะนี่เป็นเรือค่ะที่พี่เพิ่งสร้างไปเองเมื่อกี้ค่ะไม่ได้เสียบอะไรอย่างใดถ้าพี่เขาไม่สร้างหลังคาค่ะก็คือแบบมันสูงเกินไปนะจะรอดไหมเนี่ยไปกันเลยไปกันว้ายเพิ่งมาเองอะเพิ่งมาเองเราก็ความมานะคะเนี่ยแสดงว่าเรือเราเขาไม่ได้แข็งแรงอะไรมากนะคะเดี๋ยวเราค่ะจะลองดูนะคะว่ามันจะแข็งแรงแค่ไหนโอเคแม่น้ำเจ้าพระยาข้ามาแล้วใครคุยอะไรกันคุยกันบ่อยมากเลยลองแชทบ้างนะลองแชทบ้างนะเราเขาจะแปลภาษาเอานะคะเพราะว่าเราพิมพ์ภาษาอังกฤษไม่เก่งหรอกว่ามีอะไรกันนะคือเรานะคะจริงๆนะคะพี่นะคะก็ไม่ได้เติมอีกอย่างค่ะพี่เล่นในโทรศัพท์นะคะดูง่ายๆคือตอนที่พี่นะคะเดินใช่ไหมคะมันก็จะมีอะไรขึ้นมาใช่ไหมถ้าเป็นคอมมันจะไม่มีใช่ไหมนี่มันเริ่มหายไปใช่ไหมว่าอะไรออกมาเนี่ยเขาจะลบไปตั้งแต่นานนะจะบอกเขาว่ามันสวยมากเลยคือแบบมันดีอ่ะมันดีกระจกก็ยังไม่หายไปเลยนะคะโอเคนะคะเมื่อกี้นะคะเราไม่รอดใช่ไหมสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะเดี๋ยวมันจะในคลิปนั้นนะคะก็จะเป็นพี่เล่นในแมปอะไรนะคะก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะบ๊ายบายจุ๊บๆโอ้โหตัวเรานะคะเริ่มใกล้น้ำมากเลยนะคะใกล้มากเลยค่ะตอนนี้โอ้ใกล้ไปด่านอื่นมากตกใจเหมือนน้องก็จะตาย